แป้งอ่ะอันนี้มันเป็นไก่ห้อมหัวนึกว่าเจ้านี่นี่หนักก็ร้อยอ่ะเป็น250นี่โลเลยโลหรือเปล่าเอาไปแกงไปปิ้งก็ได้หรือไงแกงได้แกงงอมกินนี่แกง2 ตัวดิ้งเลยหมดอ่ะแกงได้200อ่ะไอ้นี่ไอ้แกงไปกันนะน้องไอ้จับก็ดีนะเต็มท้องเลยหวานเทียบกันนะใส่เต็มท้องเลยเอาไปปิ้งโอ้คือว่านี่นะ2,000ยังไม่จบมันก็พี่เห็นนะเราถ่ายรูปเลยมันลูกได้ไหมมันขึ้นไหมความเห็นแม่ค้าลงไปให้แม่ค้าบอกว่าได้อร่อยดีนะโกโก้แล้วแป้งทองนะนี่เอาเนี้ยนี่หมูว่าโดนคนที่อะไรอร่อยนะแม่ค้าเอาเพิ่มเลยเอาเนี้ยนี่นะยังโผล่มาตัวนะแต่ตัวน้อยนะนี่ลองตัวบอกกันนะจะบอกขายของดีรับตรวจจ้ารับตรวจก็หายปวดมาอันนี้ค่ะออกมา
ก็ได้เนาะอันเท่าไหร่ครับอาจจะได้ตัวละบาทครับ10 ตัวครับ พอหลายอย่างหลายพอหลายคิดไม่ออกมาขายไปที่โม้งอ่ะ ราคาที่4 ไปครับ ดู นี่แหละหวายละ